ดิหันหลังแล้วลู่ลงมานั่นแหละใช้มือประคองเอาเสียวดิ ไหนสไลด์มือเอ้ยมึงจะเอาหินลงมาไม่ได้รถก็ล้มจะกูชนก็กูครั้งนี้ก็มีเชือกเว้ยเดินลึกขึ้นลงเร็วนี่ไงจุดที่เขาสไลด์ฮะกางเกงข้างหลังเหมือนเต็มไปหมดแล้วอะนี่มีจินตนาการเหมือนทหาร
รอยของผู้ที่มาเยือนไม่เห็นสไลด์เลยถ้าไม่มีเชือกกูก็ลงไม่ได้อย่างเงี้ยสุดไม่จริงเขาจะไม่มีอะไรจับโคตรหนุกครบรสชาติอีกแล้วแต่รู้สึกว่าจะเริ่มตั้งแต่ต้นเลยนะครั้งที่แล้วแค่เดินมีทางเดินงามๆเนี่ยครั้งนี้แม่งปีนเลยปีนเขาเฉยได้ฟิลแบบนิดนึงอ่ะ